Audio Jungle. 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวโซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนำพาท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยมารู้จักกับโรงงานน้ำตาลเบอร์ 1ของประเทศไทยนะครับซึ่งอาจจะมีหลายคนที่รู้หรือไม่รู้นะครับโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรือง70 ปีแห่งความหวานกลุ่มน้ำตาลเบอร์ 1ของไทยกับสายาไทยแลนด์คิงออฟซูการ์ที่ชาวต่างชาติให้สายานะครับกับเท่าแก่ลิ้นนะครับเจ้าของกลุ่มโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะครับผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของประเทศนะครับเบอร์ 1ของประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มไทยรุ่งเรืองนะครับกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองได้เริ่มต้นกำเนิดขึ้นในสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2ขณะนั้นประเทศไทยกำลังประสบปัญหาวิกฤตน้ำตาลขาดแคลนแม้ว่ารัฐบาลจะมีนโยบายสนับสนุนให้เอกชนก่อตั้งโรงงานน้ำตาลเพื่อแก้ไขวิกฤตดังกล่าวแต่ภาคเอกชนส่วนใหญ่ยังคงประสบปัญหาเรื่องต้นทุนค่าเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศซึ่งมีมูลค่าสูงมากในขณะที่คุณสุรีอัสดาธรหรือที่รู้จักกันดีในนามเท่าแก่ลิ้นที่ชาวต่างชาติขนานนามว่าไทยแลนด์คิงออฟซูการ์ผู้มีความสามารถในเชิงช่างได้ใช้ความรู้ความสามารถด้านช่างเหล็กกลึงเหล็กประดิษฐ์ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆประกอบที่หายากและมีราคาแพงสำหรับผลิตน้ำตาลทรายขึ้นมาใช้เองเป็นผลสำเร็จโดยมีที่ต้องพึ่งพาการสั่งซื้อโดยไม่ต้องพึ่งพาการสั่งซื้อและนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศแต่อย่างใดและได้จัดตั้งบริษัทร่วมกำราบจำกัดขึ้นเมื่อวันที่7พฤษภาคมพศ2489ที่บริเวณซอยพร้อมพงษ์ริมคลองแสนแสบกรุงเทพมหานครซึ่งถือเป็นโรงงานน้ำตาลของเอกชนแห่งแรกในประเทศไทยโดยตลอดระยะเวลา70 ปีกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองได้ค้นคว้าประดิษฐ์ดัดแปลงและปรับปรุงเครื่องจักรและอุปกรณ์ในการผลิตน้ำตาลทรายเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงและนับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งโรงงานน้ำตาลจวบจนถึงวันนี้ปัจจุบันกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองถือเป็นผู้ผลิตและส่งออกน้ำตาลรายใหญ่ของประเทศและทำธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลมายาวนานที่สุดในประเทศไทยด้วยสายการผลิตของโรงงานมากกว่า9แห่งทั่วทั้งประเทศซึ่งถือว่ามีกำลังการผลิตน้ำตาลที่สูงสุดในประเทศนอกจากนี้กลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองยังได้ขยายงานไปยังธุรกิจอื่นๆอีกมากมายซึ่งรวมถึงธุรกิจพลังงานทางเลือกคือเอทานอลธุรกิจเครื่องจักรและธุรกิจขนส่งและคลังสินค้าเป็นต้นนะครับด้วยความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตตลอดจนการเรียนรู้ริเริ่มและพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้กิจการของกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองภายใต้เครื่องหมายการค้าลินมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคงและได้รับการยอมรับและยกย่องทั้งภายในประเทศและต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลุ่มไทยรุ่งเรืองนะครับซึ่งทั้ง9โรงงานน้ำตาลของไทยรุ่งเรืองนะครับก็มีบริษัทไทยรุ่งเรืองอุตสาหกรรมจำกัดนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัดนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับบริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัดลพบุรีจังหวัดลพบุรีนะครับบริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาลบ้านไร่จำกัดจังหวัดอุทัยธานีบริษัทน้ำตาลพิษณุโลกจำกัดจังหวัดพิษณุโลกบริษัทน้ำตาลอุตสาหกรรมน้ำตาลจำกัดจังหวัดกาญจนบุรีบริษัทไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลจำกัดเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบริษัทน้ำตาลไทยเพิ่มพูนอุตสาหกรรมจำกัดจังหวัดกาญจนบุรีและบริษัทสหการน้ำตาลชลบุรีจำกัด
อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ9โรงงานน้ำตาลของไทยรุ่งเรืองนะครับซึ่งบริษัทไทยรุ่งเรืองได้ผลิตน้ำตาลทรายธรรมดาน้ำตาลทรายบริสุทธิ์และน้ำตาลทรายบริสุทธิ์พิเศษนะครับส่งออกในนามเครื่องหมายการค้าลินนะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับและจะอัปเดตสถานการณ์เรื่องอ้อยและโรงงานน้ำตาลมาฝากท่านผู้ชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ